วัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็ช่องเสียตันน้ำซิงนะครับโอ้รถอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนี่มาดูทีมงานน้ำกรีนครับรถเยอะมากเลยครับนี่เจ้าเขียวมรกตจะไหวหรือเปล่าครับมีทีมงานรายสังกัดมาร่วมด้วยครับมาซื้อดินหรือเปล่าน้ำออกแล้วครับนี่โอ้ใสปิ้งเลยโอ้โหฝั่งทีมงานบุญรอรถอยู่ครับรถยังไม่มาเลยแต่ฝั่งน้ำกรีนรถเยอะมากมาแต่ไหนกันนี่ทีมงานไร้สังกัดทั้ง3 คันเลยครับขึ้นบ่อนิ่มๆเลยครับโอ้คันนี้ท่อลั่นครับแปรดเลยเอาตกสารนะกันนั่นน่ะมาแล้วครับฝั่งบนรอดเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะมาดูคันนี้ขึ้นบ่อครับเสียงลั่นเลยโอ้ลมแรงมากเลยครับเต็มแล้วครับโอ้สุดจัดเจ้าโอ้เสียงแสบแก้วหูมากเลยครับออกตัวยกล้อครับ
แล้วครับโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ